วันนี้ไม่มีอะไรให้ชมพามาชมสะพานไม้ตาจ่อยพี่น้องจ๋าสะพานใหม่พญาจอยคนสะพานใหม่เขาเถียงนะเฮ็ดแล้วบ่เห็นเพิ่นยางเทียนี่ล่ะเพิ่นยางเส้นนี้บัดนี้เพิ่นยางเส้นนี้เพิ่นยางเข้าไปในถ้ำเพิ่นนี่กินเข่าเราเด้พี่น้องกินเข่าเราเด้พัดมะแตงให้อันนี้ทอดปลาเบิ่งเขาเฮ็ดข้าวผัดให้คนละกล่องเพิ่นบ่มักข้าวผัดแซ่บไหมอร่อยหมดโอ้มีฟันเคี้ยวด้วยโอ้โถ